นี้นะคะ เราดูกันไปแล้วตื่นเต้นมาก EP แรกพร้อมกับทุกคนแล้วก็พี่ๆที่อยู่ด้วยกันนะคะ บอกเลยว่าเราปั่นกันแบบอย่างเงี้ย เราดูกันไปด้วยแล้วมือข้างนี้เราก็อยู่อย่างงี้ ทุกคนชอบตอนไหนกันบ้างชอบตอนไหนกันบ้างคะ สำหรับพี่ชอบแบบที่ตั้งใจดูจริงๆคือตอนฉากตัวเองยิง อันนั้นคือเท่มาก เอาจริงๆอยากดูตั้งแต่ตอนที่ถ่ายแล้วว่าตัวเองจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าซีนนั้นแบบเป็นการจับปืนครั้งแรกแบบอยากลองใช่ เปิดมาให้ใหญ่ใครเป็นคนฆ่าเลเน่ ใครคะ นี่ใครเป็นคน สรุปรัน สรุปรัน เก่งหรือเปล่า อาจจะไม่บอก แล้วรันจะกลับมาทำไมล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ กลับมาเพื่อใครนะ ที่เรื่อง โอเค เปลี่ยน พอเรื่องเปลี่ยน พอเรื่องเปลี่ยนนะ พอเรื่องเปลี่ยนอุ๊ยพี่เจมส์ท่านผู้กำกับเรามา ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่เจมส์เป็นยังไงบ้างคะ เราเห็นอยู่เขาแบบว่ารีแล้วก็ ใช่ ช่วยกัน นี่ ทุกคนมากันเยอะมาก ทุกคนบอกว่าสนุกมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเมื่อกี้ทุกคนชอบฉากไหนกันบ้างอ่ะจริงๆแบบมีหลายฉากมากที่ชอบอ่ะ อืม แต่ถ้าแบบที่หยุดดูไม่ได้เลยจริงๆอ่ะน่าจะเป็นฉากงานศพเพราะตอนนั้นรันเหมือนใช้พลังเขาเรียกอะไรใช้แบบอินเนอร์จากข้างในอะรู้สึกว่ามันโอเคแบบแล้วมีฉากหนึ่งด้วยที่รัน โอ๊ยทุกคนคาดถึง ทุกคน ไหม ฉากนั้นรันเล่น ทุกคน ดีมาก คาดถึงไหมทุกคนคาดไม่ถึง ทุกคนคาดถึงไหมคะว่า EP นี้จะได้พบเจอกับการจากไปของรันแบบนั้นแต่ว่าทุกคนก็น่าจะคาดไม่ถึงแหละจริงๆสุดท้ายเราเปิดมาก็คือเหตุผลที่รันได้ย้อนกลับไปทุกคนก็ได้รู้แล้วว่าทำไมนะคะ ใช่ พร้อมกับได้ายแดงด้วย ใช่ตัวเชื่อมอยู่ที่ด้ายแดงค่ะทุกคน ใช่ ที่รันใส่ในล็อกเก็ตที่สร้อย อืม จริงๆแล้วเป็นสร้อยของคุณยายนะคะ ใช่เป็นสร้อยสำคัญ คุณยาย ของ ให้ คุณ ไว้ ยายจาก ก่อน วัน คุณยายเสีย เป็นสร้อยของคุณยาย แล้วพอได้ย้อนกลับไปก็เลยเป็นสร้อยแทนใจของรันตลอดเวลา แค่แล้ว แล้วไหนเล่าหน่อยดีกว่าว่าทำไมสตอรี่ทำไมรันถึงแบบว่า อยากให้เล่าเลยเนาะเพราะจริงๆเราใส่ในคลิปด้วยว่าชีวิตของรันมีใครบ้างเสียใครไปแล้วบ้างทำไมถึงแบบว่าถึงเสียใจมากๆการที่เรนเนี่ยจากไป ทุกคนน่าจะเห็นแล้วใน EP 1เพราะฉะนั้น ค่ะ อยากให้น้องรันเล่าดีกว่าว่าชีวิตของรันเป็นยังไง ค่ะ ก็รันนะคะ รันเกตแก้วนะคะ ก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตมากับคุณยายนะคะ โดยที่ตั้งแต่เด็กเนี่ยคุณพ่อคุณแม่รันก็คือจากไปโดยอุบัติเหตุตั้งแต่เด็กแล้วรันก็มีคุณยายที่มารับเลี้ยง หลังจากนั้นพอคุณยายรับเลี้ยงเนี่ยเราก็เติบโตมากับคุณยายคนเดียว มีคุณยายที่เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราเนี่ยค่ะ แต่พอวันหนึ่งที่จากที่ทุกคนได้เห็นใน end credit ก็คือเป็นน้องรันน้องไอรีนที่เล่นใช่ไหมคะแล้วก็ตัดภาพมาเป็นน้องหลินแล้วก็มาเป็นเอย่าที่เป็นน้องรันตอนโตเนี่ยก็พอมาเจอกับคุณยายที่กำลังจะวิ่งไปหาคุณยายแล้วว่าวันนี้แหละเป็นวันสำคัญของรันที่แบบว่าได้เข้าโรงเรียนได้เข้ามหาลัยที่คุณยายอยากจะให้เข้าแต่สุดท้ายแล้วกลับได้รับข่าวว่าคุณยายหัวใจล้มเหลวแล้วก็จะต้องเข้ารับการผ่าตัดการสูญเสียคุณยายในครั้งนั้นเลยทำให้พลิกชีวิตของรันไปอีกครั้งหนึ่งจากการที่เราเคยสูญเสียคนที่เรารักมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนนี้คือเป็นคนที่เรารักแล้วก็อยากที่จะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตอยากจะทำให้เขามีความสุขมากๆแต่สุดท้ายเราไม่มีเขาแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดเป็นซีนที่รันนั่งร้องไห้ในวันรับน้องแล้วหลังจากนั้นรันก็เลยได้เจอกับพี่คนนี้รุ่นพี่ของรันก็คือพี่เลเน่ แบบบังเอิญอยู่ดีๆเขาก็เดินเข้ามา ใช่ ข้างๆ ใครก็ไม่รู้เขาเป็นใครก็ไม่รู้แล้วก็มานั่งข้างๆแล้วก็มานั่งเหมือนปลอบใจ แบบอยากจะปลอบใจนะแต่เขาก็มีวิธีปลอบใจที่แบบว่า ความเป็นเขา ความเป็น ที่ไม่ได้แบบพูดออกไปว่าจะมาปลอบใจเธอนะ ใช่รันก็เลยรู้สึกว่า
ในโลกที่ตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่เหลือใครแล้ว เราไม่มีใครแล้วในชีวิต แต่กลับกลายเป็นว่าเรามาเจอคนคนเนี้ย ที่มาให้กำลังใจมาเป็นแสงสว่างให้เราในวันที่เราแบบเสียใจมากที่สุด เราก็เลยอยากที่จะอยู่กับเขาแล้วก็อยากที่จะทำความรู้จักเขามากขึ้น แล้วก็มีเขาเป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตอันนี้คือแบ็คกราวด์ของรันแล้วก็ความเป็นมาแบบความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องราวของรันตั้งแต่เด็กจนถึงช่วงมหาลัยค่ะจนได้มาเจอพี่เล ใช่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เลเน่เนี่ยเขาผลักสายรันไปมันก็เหมือนรันกลับมาในจุดเดิมอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเจอเลเน่ใช่ก็คือโลกทั้งใบมันสลายไปด้วยมันจะมีช่วงแฟลชแบ็กกลับมาย้อนความอดีตใช่ไหมคะแล้วก็พอกลับมาได้เจอกับพี่เลเน่ใช่มันก็เลยพี่เลเน่ก็น่าทำแบบนั้นอีก นี่ไงกำลังจะเข้าเลยว่าพี่เลเน่ก็ทำอย่างนั้นอีกแต่ทำไปทำไมนั่นน่ะสิใครจะรู้ล่ะพี่เลเน่ไล่รันไปทำไมทุกคนก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะคะทุกอย่างมีเหตุผลของมันค่ะอย่าเพิ่งด่าเลยอย่าเพิ่งด่าเลยเน่แต่เห็นในคอมเมนต์ทุกคนแบบว่ารันหนีไปคอมเมนต์นึงบอกว่ารันเปลี่ยนคนใหม่แต่ต้องคุยกันหน่อยนะคนเนี้ยใช่แล้วมันก็จะมีซีนที่หลังจากที่รันใช่เพราะว่าอันนี้มันก็คือ EP แรกเนาะก็คือEP แรกเนี่ยพอรันรู้สึกว่ารันแบบอยากที่จะทำความรู้จักมากขึ้นแล้วแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่คนนี้แล้วอย่างเงี้ยถึงจุดหนึ่งในเวลาที่พี่เขาเรียนจบแล้วเราก็อยากที่จะบอกความในใจใช่ไหมคะแต่สุดท้ายแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมันก็เลยทำให้รันต้องตัดสินใจที่จะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศค่ะเพราะเขาเสียใจมากจริงๆแต่มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เขาได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเมื่อกี้พี่มี่อ่านในแฮชแท็กอะค่ะเหมือนเขาบอกว่าหรือว่าที่เลเน่ทำแบบนั้นอะเพราะอยากให้รันอะได้ไปเรียนต่อที่เมืองนอกหรือเปล่าเหมือนแบบว่าไม่ต้องห่วงทางนี้อะไรประมาณนั้นเหมือนว่าให้รันได้ไปใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องห่วงแบบไม่ต้องห่วงเลเน่เลยอะให้ปล่อยให้เขาไปใช่อันนั้นอาจจะได้การตีความอีกแบบหนึ่งว่าก็เป็นไปได้ทุกอย่างเป็นไปได้หมดทุกคนก็ลองเดาแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะใช่แต่เอาจริงๆโดยรวมคือสนุกมากๆได้ดูแล้วทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะชอบซีนไหนเป็นพิเศษกันไหมหรือว่ามีอะไรอยากถามสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะพวกเราจะตอบคำถามให้กับทุกคนแต่น้องยังไม่ได้บอกเลยว่าน้องชอบฉากไหนมากที่สุดฉากไหนที่ชอบมากที่สุดใช่ไหมฉากที่ชอบมากที่สุดของวันนี้ที่รู้สึกว่าตอนนั้นตั้งใจดูจะเป็นซีนที่วัดค่ะก็คือซีนที่ใช่ซีนอารมณ์ล้วนๆเลยเพราะว่าวันนั้นน่ะอยากจะเล่าให้ฟังว่าวันนั้นเป็นคิวแรกเลยที่เป็นซีนที่ร้องไห้ทั้งวันแบบว่าทั้งวันจริงๆแบบว่าตลอดคิวคือรันทั้งวิ่งร้องไห้แล้วก็เป็นบทที่จะต้องแสดงความเสียใจกับการจากไปของพี่เลใช่วันนั้นที่วัดมี่มีถ่ายคิววันนั้นแล้วมี่ก็มาสายกว่าเอย่าเข้าสายปุ๊บเข้าประมาณ2ซีนกลับบ้าน5 โมงรถตู้มารับเพื่อกลับมาถ่ายฉากจิ้มแก้มแต่อันนั้นใช้นิ้วมี่จริงๆนะอันไหนก็เป็นนิ้วพี่มี่นะคะที่จิ้มแก้มรู้สึกหลอนๆนิดนึงที่อยู่ข้างวัดแล้วก็หันมาแต่ว่าพี่มี่ก็มาอยู่กับย่าจนถึงจบเลยใช่อยากรู้ว่าน้องเป็นยังไงบ้างจริงๆอยากจะอยู่ดูน้องแต่พี่ๆเขาบอกว่ากลับไปพักเถอะเซฟพลังไว้แบบถ่ายวันหลังจะได้เต็มที่ใช่เพราะตอนนั้นเราถ่ายติดกันยาวเลยใช่แต่วันนั้นซีนแรกต้องเล่าก่อนว่าคือซีนหน้าสารวัตรต้องร้องไห้หลังจากนั้นเข้าวัดเอย่าอยู่ในมุมห้องแล้วหันหน้าเข้ามุมนั่งร้องไห้ไปเรื่อยๆเขาต้องทำทั้งวันใช่ตาปูดเลยวันนั้นน่ะวันนั้นคือทุกคนจะเห็นว่าย่าจะแบบว่าดอลลี่อายเนี่ยมาแบบเป็นพิเศษเลยแล้ววันนั้นที่เข้ามุมน่ารักมากบรรยากาศในกองใช่ไหมคะทุกคนไม่กล้าเล่นกับหนูเลย
เพราะว่าทุกคนแบบอยากให้หนูแบบว่าได้ทำสมาธิได้ทำอารมณ์เพราะว่าวันนั้นจะต้องใช้ energy ในการว่าแสดงซีนเนี้ยเยอะมากๆเลยย่าก็เลยไปเข้ามุมอย่างที่พี่บอก ทำอารมณ์ใช่ไหมคะ ใช่ ทวนเรื่องราวต่างๆ ว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น ใช่ค่ะก็ยังดีที่แบบว่ามีพี่เมย์นะคะ คอยแบบว่าบิวด้วย แล้วก็ทำให้ความรู้สึกของตัวละครอะรู้สึกมากๆจริง ๆ เพราะว่าด้วยบรรยากาศในนั้นอะมันส่งให้เราอยู่แล้วว่า คือด้วยเราใช้สถานที่คือเป็นวัดจริง ๆ ด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยหน้าฉากที่แบบว่าเป็นอะไรที่สมจริงมากๆอ่ะแล้วตอนนั้นอ่ะมันใช้ energy เยอะมากๆแต่ว่าเราก็ต้องการตัวช่วยเหมือนกันที่จะทำให้เราอ่ะคอนโทรลความรู้สึกของเราอ่ะไปให้ได้จนถึงแบบจุดที่รันเสียใจมากๆจริงๆเนี่ยค่ะใช่ก็มีพี่เมย์พี่เจมส์แล้วก็พี่ๆทุกคนเลยคอยซัพพอร์ตตลอดเอาน้ำมาเติมให้วันนั้นย่าจำได้เลยย่ากินน้ำไปเยอะมาก เพราะว่าต้องใช้ ใช่ค่ะกินไปเยอะมาก แต่วันนั้นเนี่ยย่าเก่งนะทำให้มี่เชื่อเลย จริงๆอ่ะวันนั้นอ่ะมี่ไม่ได้อยู่เลย ไม่ได้เห็นเลยว่าน้องแสดงหรือว่าถ่ายอะไรไปบ้าง ค่ะ แต่พอมาเห็นวันนี้ก็ทำให้มี่เชื่อนะว่าน้องอ่ะรู้สึกเสียใจจริงๆและเหตุการณ์แบบมันเป็นอย่างนี้เป็นเรื่องราวอย่างนี้พอได้เห็นภาพจริงๆแล้วมันก็เศร้าจริง ค่ะ เพราะเราไม่ได้เห็นมุมนั้นสำหรับ ไม่ได้เห็นมุมนั้นของน้อง ใช่ของรันด้วย ซึ่งก็มีต้นเหตุอยู่นี่ ต้นเหตุที่ทิ้งระเบิดบอมไว้ แล้วก็อยู่ๆก็จากไป ด้วยจดหมายอะไรคะจดหมาย จดหมาย I ที่ hope you พี่เล always เขียน happy ใช่ จริงๆมัน เขีย ความหมายก็คือแบบว่าอยากให้เขามีความสุขแบบตลอดไปเสมอไป แต่กลับกลายเป็นว่าเราอ่ะ เป็นจุดผิดพลาดในชีวิตเขามีคิดว่าสำหรับถ้ามีเป็นคนนอกแล้วมองเข้าไปนะจะรู้สึกว่าเลเน่อะเขาคงอยากให้รันมีความสุข และคิดว่าเขาอ่ะ ไม่น่าจะลืมเหตุการณ์นั้นหรอกเหตุการณ์ที่เขาเป็นคนทำอ่ะ ไม่งั้นเขาคงไม่เขียนจดหมายมาหารันว่าขอให้รันมีความสุข แล้วอยู่ๆวันต่อมาเขาก็พาสเวไป ซึ่งหลายๆฉาก ที่ได้เห็นก็คือพี่มีก็สุดยอดมากๆทุ่มเทมากไอซีนนั้นน่ะย่าเห็นแล้วเท่มากตอนเปิดตัวมาทุกคนคิดเหมือนกันไหม จริงมันมากกว่าเทรลเลอร์อีกจริงๆเทรลเลอร์ ใช่ อาจจะมีแค่แบบว่า ปั้งแต่เปิดตัวมาด้วยมือย่ า เห็น ชอบ ปะ ความสมูทมากที่แบบเปิดมือมาแล้วอย่างเงี้ย ใช่ปะ เปิดมาแบบ เราจะมีฉากหลบอย่างนี้ด้วย ตอนแรกเปิดมาเป็นมือบางคนจะใครนะอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยเปิดตัวออกปุ๊บเกือบเทแล้วติดอย่างเดียวกระสุนหมด พี่ฟุก เนี่ยย่าจะถาม ใน อยู่ เหตุการณ์ที่ทุกคนเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่พี่ฟุกก็ยังอยากมีเมีย แล้วเขาบอกว่า ในนั้นเขาพูดว่าอะไรนะคะ จริงๆ ไม่ได้อยากเป็นผีอาฆาตอะไรหรอกอยากเป็นผีที่แบบว่า ติดตลก ติดตลก ติดตลกได้ทุกเวลาจริงๆพี่ฟุกอะ ไม่เอานะ ตายไปผมก็ไม่อยากผีอาฆาตนะอยากผีติดตลก ใช่ จริงๆก็เล่าด้วยนะว่าโฟกัสโดนทีมงานแกล้ง ใช่ คือทุกคนเราอะเราจะทำเสื้อให้เปื้อนใช่ไหมคือมี่ได้เสื้อใหม่เป็นเสื้อเชิ้ตแล้วคือพี่เขาไม่อยากตัดเสื้ออะไรของมี่เยอะให้มันแบบอย่างน้อยภาพมันก็ยังดูสวยก็เลยตัดแค่แขน แต่ทีเนี้ยเสื้อมันใหม่มาก แล้วเขาบอกว่ามี่ไปทำยังไงก็ได้ให้เสื้อมันเก่า เห็นรถทีมงานทุกคันไหมตรงนั้นอะให้พี่เอาตัวไปถูแล้ว จริงปะ กิ้งทุกที่เลย ทำไมอะ ก็จะเป็นรอยเหมือนจริงอะมันจะไม่เหมือนแบบเราเอาแปรงมาทา เป็นรอยแบบถูจริงอะไรอย่าง ใช่ เงี้ย จริง ๆ พี่เขาจะทำให้แต่มี่บอกว่าไม่เป็นไรพี่จัดการเอง ไม่เป็น ไม่มีก็ถูรถตู้ถูรถแถวนั้นจริงแล้วก็เป็นรอยจริง ๆ ใช่ ส่วนพี่ฟูเขาก็เขาอยากให้เห็นว่าตรงเนี้ยบาดเจ็บแขนบาดเจ็บข้างหนึ่งเขาก็เลยราดน้ำแดง ที่เสื้อนะ ทั้งแขน อ๋อ แต่ทีนี้พี่ฟูก็ยืนอยู่งี้เดินอยู่งี้ ไม่อยากให้เลอะ แต่ทีนี้ทีมงานเอาเสื้อมาคลุมลาดใหม่ ไม่ถึงเสื้อ มันไม่เห็นแผลข้างในอะแต่มันเป็นแบบเสื้อคลุมข้างนอก ทีนี้ต้องลาดใหม่เหนียวอีกไอ้ฟูก็ยืนอยู่งี้ เวลาเดิน นี่เป็นเรื่องราวในกองของเรานะคะ แต่เบื้องหลังซีนนั้นต่อให้เข้มข้นอะแต่แบบก่อนถ่ายก็คุยอะไรกันตลกมากจริงๆไม่ได้เครียดเลยฉากนั้นอะ แค่แบบอยากให้ภาพมันออกมาสวยแบบรู้สึกยังไงคิดยังไงก็ทำแบบนั้นเลย แบบไม่ได้โฟกัสว่าเราจะต้องทำแบบนี้ แล้วการแอคชั่นพี่มี่เตรียมยังไงอ่ะมันหมายถึงว่า
กัน จริงๆใช้เซนนะ อ๋อ คือเขาจะมีทีมคุณครูสอนครูสตันท์ใช่แล้วก็มีถ่ายรวมกับพี่ๆสตันท์ด้วยเขาจะบอกมี่ทำแบบนี้นะ แบบนี้นะแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ดีไซน์เองเป็นบางจุด อย่างท่าหลบท่าอะไรอย่างเงี้ยว่า เท่เท่ เท่มากฉากนั้นคือแบบทุกคนกรี๊ด ชอบ ตอนที่ มาก เปิดมาก็คือว้าว พี่เมย์เสก พี่เมย์เสกให้นี่นะคะทุกคน พี่เมลวีนค่ะวันนั้นอะ อ่า พี่เมลวีนหนักเลย ถ่ายอยู่เที่ยงคืนพี่เมลวีนหนักเลยวันนั้น ใช่วันนั้นอะจริงๆซีนเนี้ยเราจะถ่ายแค่ซีนเดียวจะยังไม่ถึงซีนที่พี่มี่โดนเจาะ ตุ่ม แต่ว่าแบบเราอยากเอาให้เสร็จ และอยากให้ทุกอย่างมันคอนติเนีย อืม ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมก็เลยถ่ายต่อเลย โอ้ยาวๆไปเลยใช่ไหม ใช่ตอนนั้นเอย่าไม่อยู่ ใช่ เอย่าโดนไล่ให้กลับก่อน จริงๆอยากไปด้วย แต่พี่บอกว่าเอย่ากลับไปพักไม่ไหว กลับไปพักเถอะอะไรอย่างงี้ ใช่ ย่าเลยแบบโอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะบอกว่า ตอนนั้นก็เลยไปกับพี่ฟุก2 คน อืม ก็เลยบอกพี่ฟุกกินข้าวเลย เอาให้เต็มที่ ใช่ตอนนั้นวันนั้นทุกคนคือต้องย้ายโลด้วย ใช่ จากโลที่ออฟฟิศ อืม แล้วตอนเย็นก็คือทุกคนแบบขนกันออกไปแบบโหสุดยอดมาก ใช่ ต้องไปกันแล้วก็ เตรียมส ใช้ ถาน เว ที่ ลาร กั ถค่ะทุกคนรถคันนั้น ใช้รถยก อ๋อต้องใช้รถยก ใช่ ทีนึง แล้วก็ไฟ เอา ไฟจริงนะคะ อืม ไฟตรงนั้นอะ ไฟเอฟเฟกต์อะไร ใช่ จริงหมดเลย แล้วปืนตอนนั้นที่ใช้ก็แบบมีควันจริงๆอะแบบเสียงก็ให้ความรู้สึกเหมือนปืนจริงอะ อืม แล้วมันมีความแบบสะดุ้งจริงแบบกระชากจริงอะ อืม มันจะไม่เหมือนปืนแบบ ปืนที่เราเล่น ปืนอัดลม บีบีกันหรือปืนธรรมดา จะมีความแบบกระชาก จะมีแรงดีดตัว จะมีแรงดีดตัวใช่ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนจริงเหมือนเรายิงจริง ๆอะ อืม จริง ๆอะตอนซ้อมอะมันไม่ได้รู้สึกอินเท่าตอนไปอยู่จริง ๆ แล้วเจอสตันจริง ๆ แล้วมันอยู่ๆมันก็อินขึ้นมา อืม ก็จะแบบ ตัวมันจะตรงไปอัตโนมัติมันจะแบบก็มาดิอย่างเงี้ย ก็มาดิคะ กลัวที่ไหนเนี่ย มาแล้วครับ เออแต่ดีฉากนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ใช่ดีมากค่ะ ใช่ แต่ด้วยฉากนั้นมันต้องเตรียมพร็อพเยอะมากก็เลยใช้เวลา ใช่ ใช่เพราะว่าต้องเอารถมาเอามาคว่ำรถแล้วเผาถนน เผาถนนอีกใช่ ทุกอย่างเซ็ต ใช่ ตอนนั้นเลย จริงๆพี่ๆเขาเซฟมากค่ะเขาแบบว่าพูดได้ใช่ไหม พูดได้ ตำรวจให้ตำรวจมาแบบขวางทางไว้ให้ด้วยแบบกำลังถ่ายอะไรเงี้ย แต่พอพักเบรกเขาก็จะแบบเปิดทางให้รถได้ผ่านไปใช่แบบต้องรีบถ่ายด้วยหลายๆอย่างมันก็จะเป็นแบบ หลายๆอย่างก็จะค่อนข้างลำบากนิดหน่อย ใช่ แต่ว่าผ่านมาได้ด้วยดี ทุกคนเก่งมากทีมเก่งมาก จริงค่ะเก็บมากค่ะ แล้วพี่มี่รู้ไหมไอฉากที่โดนเจาะอ่ะ อืม พี่มี่คิดท่า ท่าลง ท่าลงตั้งแต่ครั้งแรกที่อ่านบท อืม อยากทำแบบนี้ เฮ้ยเหมือนพี่มี่เคยบอกย่าอยู่ ว่าอยากลงแบบนี้จังแบบ ใช่ มันเท่มากแบบอยาก ดี อยาก ซน์ ได้มากใช่ อืม ตอนนั้นอ่ะ คืออยากทำยังไงก็ได้ให้ภาพออกมาสวยที่สุด คือเขาจะมีเบาะรองให้เป็น2 ชั้น พี่มีบอกว่าไม่เป็นไร ขอชั้นเดียว จะได้ลงแบบนี้ แต่ที่พี่เขาเซฟเขาแบบว่าห่วงตัวเองเถอะอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็น2 ชั้นดีกว่า10เซฟ แล้วก็มีพี่ๆเขาคอยรอง คอยซับให้ ข้างล่างหลังข้างหลังแต่เราก็ทิ้งตัวไปเลย อืม แบบด้วยความแบบอยากให้ได้ภาพมันแบบ มันต้องสปริง ลงไป เราก็ทิ้ง เลย ไปเลย ใช่เหมือนแบบ อืม คนตุยในนัดเดียวอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อืม ซึ่ง สวย มัน มาก ซึ่งมันใช่มาก พอออกมาแล้วคือภาพทุกอย่าง ใช่ แสงสีซาวด์เสียง ใช่เลยค่ะ ถ้าทุกคนได้เดาหรือยัง มือ เดาว่าอะไร ที่ถือแล้วมีเสื้อสูทแลบออกมาหน่อย อ๋อ ให้ถ่ายว่าเป็นมือใคร Can you guess ใช่ the shooter who ใครคะ shooting สำหรับเรา Lady คิดว่าใคร ถ้าเป็นคนดูแบบมอง ถ้าเป็น ภพ คนดูเหรอ ตอนนี้ทุก ลอง คน เดา น่าจะบอกว่าพี่เป็นตัวร้ายพี่เป็นคนที่ ใช่ โกงกี่โมง เออ แต่ว่าตอน ใช่ นี้หลายคนนะมีดีนด้วยนะ ใช่ มีเปิด เนี่ ตัวมาใช่ค่ะ ที่บอสปริศนาด้วย มีคุณดีนแล้วก็บอดี้การ์ดของเราที่รันแอบไปได้ยินเขา ได้ยิน คุ เขาคุยกัน ใช่ ข้างหลังวัด นี่เป็นเหตุผลที่รันอยากกลับมา แล้วก็เหมือนใน EP 2 มีตอนต่อไปให้ดูด้วยว่าแบบรันเริ่มค้นหาแล้วว่า คนนี้คือใค ค ร นนี้คือใคร ซึ่งเป็นพีม อืม แต่ในงานศพเขาก็มาแสดงความเสียใจกับเราดิ ก็มาแสดงความเสียใจแต่เราก็ยังไม่ไว้ใจไงไม่รู้ว่าเป็นใครเลย อ๋อตอนนั้น ม อาจจะเคยเจอกันบ้างใน ใช่ สมัยมหาลัยแต่ แต่เราก็ยังไม่ได้แบบว่า อันนี้เป็นซีนก่อนที่จะได้ยินบทสนทนานั้น อยู่ก่อนหน้านั้น มัน นอกจากมือคิลเลอร์มี่แล้วก็ยังมีคิลเลอร์เอย่าด้วยคิ
คิว แล้วทุกคน คิวรันที่ปิดปากมาใช่ไหมคะ ใช่ แต่ที่เห็นพอยต์หลักๆคือได้ายแดงที่มันแลบออกมาที่มือ ถูก เขาปิดอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จับปึ๊บไปเลย ยังไม่ทันได้พูดยังไม่ทันได้หันไปเห็นอะไรเลยเขาก็จับแล้วก็ ใช่ ปิดเราไปเลย ทุกคนก็ แล้ว เดา คำพูด กันมา เขาก่อนที่เขาจะคิวเขาพูดว่าอะไรนะคะได้ยินแล้วใช่ไหม อ๋อ ได้ยินแล้วใช่ไหม เพราะว่า สำเนียง เสียงไม่ได้ใช่ ใช่ ใช่ ได้ยินแล้วใช่ไหม แล้วตอนนั้นอ่ะ อืม ซีนนั้นอยากเล่าถึงซีนนั้นเหมือนกันว่าซีนนั้นก็เป็นซีนที่ยากมากอีกซีนหนึ่งในการที่เราจะใช้เอฟเฟกต์ในการทำแผลแล้วก็ใช้เลือด ใช่ ในการแบบว่า คือมันจะใช้บ่อยๆไม่ได้อะค่ะ ในซีนนั้นอะแต่ว่ามันจะเป็นแท้งแบบแท้งหนึ่งอะที่พี่เขาเตรียมไว้ให้อยู่ข้างๆ แล้วตอนที่ย่าจะต้องเล่นย่าก็คือต้องแบบเล่นพอเขาจุ๊บเสร็จปุ๊บ เราตัดมาเป็นนอนใช่ไหมคะ พี่เขาก็มีการเซฟเข่าให้ เพราะว่าเราจะต้องเอาเข่าลง ใส่สนับเข่า ใช่ จริง เอาสนับเข่าลงปุ๊บนอน พอนอนอ่ะ มันจะมีสาย แล้วก็ สายเดินเลือด สายเดินเลือด อืม ติดอยู่ตรงนี้ตรงค อ๋ อ อใช่พี่เห็นอยู่ ใช่ มันเหมือนไหลจริง ๆ อ่ะ ใช่ พี่มียังพูดอยู่เลยตอนที่เราดูข้างบนว่าเอ้ยเลือดไหลจริง มันเป็นอะไร เลือดมันไหลแบบ มาก มันออกมาเยอะ มากๆด้วย เลือดมันไม่ได้นิ่งอ่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งมันทำให้ย่ารู้สึกจริงมากตอนนั้นน่ะ ว่าแบบพอเราไอ้นี่ปุ๊บเราลงไปนอนปุ๊บแล้วมันก็แบบมาตรงนี้เย็นหมดเลย แล้วก็เสียงแบบปุ้ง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  เลือดไหลเสียงเลือดไหล เลือดไหล ทำเสียงกระอักเลือดตัวเองด้วย แล้วใช่ แล้วพี่เมย์ก็บอกว่าขอหน่อยขอเป็นเสียงแบบว่า อ่า เนี่ยกากเลือดลมหายใจสุดท้าย อ่า แล้วก็พูดออกมาว่าแบบขอในที่นี้คือแบบว่า ขอได้กลับไปอีกครั้ง แล้วตอนนั้นน่ะโชคดีที่ว่าเราอะกำได้ายแดงเอาไว้ ได้แดงไว้ มันก็เลยทำให้เราอะได้ย้อนกลับไป ในตอนนั้นใน ใช่ ได้กลับไปหาพี่เลอีกครั้งหนึ่ง ใช่แล้วอยู่ๆเขาตื่นมาก็เป็นฉากที่เขาตื่นมาอยู่บนเตียงแล้ว ใช่ แต่ก็ยังงง งง แต่ว่าก็ยังพยายาม งงเลย ไปเปิดหาอะไรต่างๆ ให้รู้ว่าเป็นปี 2021 ใช่ สรุปแล้วดังนั้นแล้วพี่มี่อ่ะใช้วิธีการเลอะเลือดที่แขนแต่เอย่านอนจมกองเลือดที่เป็นน้ำแดง แล้วต ใช่ อน เหนียวไปหมดทั้งตัว ตอนเสร็จก็คือ ซีนนั้นเป็นซีนสุดท้ายของวันพอดี แล้วเอย่าก็เข้าห้องน้ำเพื่อไปล้างตัวเลยแต่ว่าแบบน่าจะอยากสบายอาบน้ำที่บ้านก็เล แต่ ยได้ มี แค่เช็ดอ รู อ ป ก ใช่มีรูปอยู่ที่เราถ่ายกันตั้งแต่คิวนั้นเลย ใช่ ว่าเป็นรูปตอนที่ย่าแบบเปื้อนเลือดแล้วมาถ่ายกับพี่มี่อ่ะ อ๋อพี่มี ทุกค ใส่ น แม น่า ส จะ มาตอน เรา นั้น ได้ ไม่ได้แต่งหน้าแล้วเพราะว่ามาแค่มือ ใช่ทุกคนน่าจะไปหาดูกันได้นะคะ รูปนั้น อืม มันจะมีอยู่ ใช่ เป็นเปื้อน ทาง Modern Her ลงไว้ ใช่ค่ะ สนุกมากบรรยากาศแบบว่าเป็นอะไร ใช่ ใหม่ๆมาก พอนึกย้อนกลับไปแบบฉากนั้นนะเราทำเต็มที่แล้วเนาะ อืม แต่พอได้เห็นภาพรวมวันนี้ใส่ทั้งซาวด์ทั้งเสียงแต่งสีทุกอย่างแบบเอฟเฟกต์อ่ะรู้สึกว่ามันจริงใช่ แบบกลมกลืน แต่ว่ามีเชื่อว่าทุกคนก็ยังคงค้างคากันอยู่ค่ะ อืมยังมีอะไรที่ยังค้างคาใจกันใช่ไหม แต่ว่า ล่ะ ทำยังไงกันดีคะถ้าสมมติว่าค้างคาทำไงอ่ะ เราก็ต้องบอกกับทุกคนนะคะว่าอย่าลืมไปย้อนดูกัน Love Beyond Dream ซีรีส์เพื่อเธออีกครั้งนะคะ สามารถไปติดตามกันได้ทาง YouTube มี m y Official ใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถมาพูดคุยกับพวกเราเนี่ยผ่านแท็กได้ด้วยเนาะแท็กก็คือเราสามารถเราเล่นกันวันนี้ด้วย ใช่ค่ะจริงๆเล่นได้เลย ใช่ ก็คือแท็กที่ชื่อว่าLBD Episode 1 นะคะ อันนั้นคีย์เวิร์ดใช่ อ๋อ ค่ะ เป็น คีย์เวิร์ด keyword จะเป็น LBD Episode ส่วนแฮชแท็กจะเป็น Love Beyond Dream EP ที่หนึ่ง ใช่ ใช่ EP 1 นะคะ จริงๆเราดูทุกอันเลยนะคะทุกคน คือสามารถพูดคุยพูดอะไรมาได้เลยเราอ่านแล้ว เดี๋ยวเราจะตอบ หรือ ถ้า ว่า รู้สึกว่าอันนี้ไม่ได้นะนี่ต้องตอบ อย่างเช่น บอกรันว่าให้ไปหาคนใหม่ พี่จะตอบว่าอะไร พี่ใจเย็นก่อนพี่ เป็นอะไรมีพลาดแน่ขอโทษ ชาวเน็ตยังอยู่ดีไหม ยังอยู่ดี ไม่ตกใจกันใช่ไหมคะพี่ ไม่ตกใจ พี่จะตอบว่าอะไรคะเมื่อกี้ ไม่บอกว่าก็มาเนี่ยแล้วผมจะอยู่กับใครทุกคนบอกว่าเดี๋ยวซับน้ำตาลันให้ อ๋อ แล้วก็เลยถามว่าแล้วใครซับน้ำตาเลนี่ อ๋อเดี๋ยว เรเน่ก็ไม่มีใครเหมือนกันนะ ย้อนวนกลับมาอีกหลายๆรอบ จริงๆเลเน่เขาก็เป็นคนดีดูได้จากฉากที่เขาเห็นเด็กที่ไหนก็ไม่รู้นั่งร้องไห้เขาก็เดินเข้ามาแล้วก็
ไม่ได้ฟังอะอยากพูดอะไรกันอยากทำอะไรก็ทำไป เขาสวยหรือเปล่าเดินเข้ามาเขาสวยหรือเปล่า เดินเข้ามาว่าหนูสวยเปล่า นั่งหันหลังเลยแต่พอเห็นหน้าปุ๊บต้องปลอบหน่อยละ ตอนแรกอาจจะอยากมานั่งรับลมแต่พอเห็นหน้าปุ๊บน้องเป็นไรคะ ไม่เป็นไร ใช่ไหม ค่ะ คะแอบแตะอ่างด้วยนะเจอกันครั้งแรกจับหน้าเลยนะเลเน่มือไวนะ ไลฟ์นะคะหัวหน้า โอ้ยวอนแม่อย่าดุ อย่าดูขอแล้ว เดี๋ยวว่าขออนุญาตเลยค่ะ แม่หนูญาตค่ะ ขออนุญาตแม่ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูก็ทำอยู่ดี แม่เมย์อนุญาตค่ะ อ้าวแม่ไม่อนุ คือ ญาต ถ้าแม่เมย์ไม่อนุญาตก็ถ่ายไม่ได้ค่ะ ก็ทำอยู่ดี ก็ทำอยู่ดี เวลาเราเห็นคนร้องไห้เราก็อยากจะเข้าไปปลอบด้วยความที่เขาก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังและชีวิตเขาก็น่าสงสารมากจริงๆใช่ จริงๆเป็นใครก็คงทนดูไม่ได้ ไม่ไหว ใช่เป็นวันรับน้องที่ทุกคนสนุกเฮฮากันแต่กับมีเด็กคนหนึ่งมานั่งร้องไห้ จริงๆในตอนนั้นอะยังไม่มีซาวด์แบบรับน้องอะไรเลยนะเราเล่นแบบ เราเล่นกันแบบ ใช่ ใช่ แต่พอวันนี้ใส่ซาวด์มาอุ้ยดูเป็นเพลง ดูเป็น สนุก เพลง มันให้มูดแบบว่าข้างหลังสนุกแต่คนข้างหน้าไม่ได้สนุกด้วย มันตัดกันเลย ใช่ มูดมันตัดกันเลย แต่ดีนะคะ เรารู้จักกันครั้งแรก โดยที่เราไม่รู้จักชื่อกันด้วยซ้ำแต่เรารู้ เราเข้าใจกัน เบื้องลึกเบื้องหลังของใครบางคนมันทำให้เราสนิทใจกันขึ้นอ่ะ อืม ใช่ทั้งที่เรายังไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนด้วยซ้ำ ก็เหมือนที่เขาบอกว่า ก็เป็น ไม่จำเป็น ใช่ ใช่ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าทำความรู้จักกันตั้งแต่แรกแต่แค่เข้าใจกันมองตาก็เข้าใจกันก็รู้แล้ว ใช่เป็น first impression ที่ดีมากๆใช่ แต่เรเน่ได้รู้ไหมเนี่ยว่ารันเขาอ่อยมา4 ปีต่อเวลาตั้งแต่ปี 1 ยันปี 4 ที่เขาเรียนจบอ่ะ ไม่รู้เลยค่ะ โอ้โห ไม่รู้เลยค่ะอ่อยเป็นยังไงคะไม่เคยเห็นเลย อ่อยยังไงนะหนู อ่อยยังไงคะ หนูอ่อยเขายังไงลูก พี่เขาไม่รู้เลยเหรอคะหนูเศร้ามากเลยอ่ะ อ่อยไงคะไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องอ่อยไงคะ ก็แค่เอาตัวมาอยู่ใกล้ๆทุกๆวันเนี่ย แค่นี้ก็เรียกว่า ไม่อะไรอย่างนั้นเขาเป็นเพื่อนกันก็ทำได้ แค่เอาตัวมาใกล้ๆเอง อะไรมีอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่นเขาเราบอกมาดิสักคน ก็ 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 ก็เรียกพี่เลยไงเรีย คนอื่นก็เรียกอีกเจนก็เรียกเจนเหรอฝากดูแลรันด้วยนะ ดอก พี่ เด เล วิล่าไง อ่า ดอกเดวิล่าก็ให้ ความหมายแปลว่าอะไรนะคะ ไง ความหมายว่าอะไรนะคะ ก็ให้คนพิเศษไงสำหรับคนพิเศษ ก็แปลว่าเป็นคนพิเศษแล้วดิ ไม่เขินดีครับ ก็แปลว่าเป็นคนพิเศษนี่ยอมรับแล้วปะ ฮะ ยอมรับแล้วปะ ก็บอกว่าเป็นคนพิเศษ แล้วไงต่อ ก็เป็นคนพิเศษที่พี่มาดูแลรันตั้งแต่วันแรกไง ก็น้องเขาก็ถามว่าเป็นอะไรกันเนี่ยเขาถามเขาบอกเขาถามตลอดเงี้ย คำพูดมากมายความหมายใส่หัวไปซะ ทุกคนก็คงยังค้างคากันอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปติดตามดู Love Beyond Dream Series เพื่อเธออีกครั้งกันนะคะ จริงๆ ไป อี ย้อน แรก ดู กลัว ได้ มากกลัวว่าคนดูจะแบบอุ้ยหมั่นไส้เลนเนี่ยชมตัวเองอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็สวยเดี๋ยวก็รวย อุ๊ยพี่ อยู่อย่างนั้นอ่ะ เพราะพี่รวยไง ไล่เขาอีก พี่สวย อ่าความเลเน่ทุกคน ก็รู้ค่ะรู้ ให้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเขาเป็นคนแบบนี้เขาก็มีมุมน่ารักของเขาใช่แต่จะใจร้ายไปหน่อย EP 1ว่าเข้มข้นแล้ว EP 2 อ่า จะได้เจออะไรทุกคนจะได้ ทุก เจอ คนคะความรักแบบโตๆใบให้แค่นี้เลย อะไรนะ แบบคนโต เมื่อกี้บอกว่าความลับ ๆความรัก ออกความรัก เอ้ยรักกันได้ยัง รัก รักเหรอ รือยัง รักเหรอเราอะ โอ้ยดูสายตาพี่ก่อนพี่รักหนูยัง พี่รักหนูยังอ่ะ รอก่อน โค ทำตัวดีๆนิดนึงก็จะมา EP 2 บอกเลยว่า เขากลับมาเจอกันค่ะทุกคน เขากลับมาแล้ว เขากลับมากับชุดเดรสแดงสั้น จริงๆซีนเนี้ยเป็นซีนที่พี่เมย์ชอบที่สุดด้วย ตอนที่เราถ่ายคิวสุดท้ายแล้วเราได้พูดเปิดใจกันพี่เมย์บอกว่าพี่เมย์ชอบซีนนี้ที่สุดเพราะเหมือนเขามีภาพในหัวของเขาด้วย ที่ว่าฉากเนี้ยแบบ เขาได้ย้อนกลับมา ใช่ได้มาเจอกันแบบครั้งแรกในรอบ5 ปีอะ 5 ปีของเนเน่แต่ เก้า 9 ปี ใช่ ของ 9 รัน ปีของรันต้องไปเปลี่ยนตัวเองต้องไปเจออะไรมาบ้างก็ไม่รู้ตลอด9 ปีทุกคนคิดดู อืม ถ้าเป็นไม่มี9 ปีอะนู่นไปนู่นแล้ว แล้วเลเน่ล่ะ ถ้าเป็นเลเน่ เลเน่ไม่รู้เรื่อง โอเค เลเน่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย จริงๆรู้ไหมคะว่า EP 1ว่าเข้มข้น EP 2รักกันแบบไหน รักกันแบบกระชากลงเตียงค่ะ
จากตัวอย่าง จำสิ่นี้ได้หรือเปล่า จากตัวอย่างที่ทุกคนได้เห็น ภาพสวยด้วยนะ แสงสาดส่องแสงสีทอง แสงสีทองผ่านริ้วกระจก แต่ว่าเป็นแค่เลขาไปทำอะไรในห้องเขาไปทำอะไรจนถึงเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะ อ้าวก็ต้อง เราเป็น อ เล ดูสิ ขา บางทีเจ้านายเราเขาก็บอกว่าเล่นตัวได้ไหมก็ไม่รู้แต่ว่า เราก็ต้องทำบางอย่างที่จะให้เขาแบบว่า ฮ่านั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของรันยังไงรันก็ต้องทำ ใช่ แต่คิดที่จะมาเป็นเลขาเลเน่ต้องจำไว้เลยว่า ต้อง อยู่กับพี่ต้อง ต้อง ทน ทำ ไป ทุก เนะ อย่างตามที่ฉันสั่ง และเป็นทุกอย่างที่ฉันอยากให้เป็น อันนี้คือคีย์เวิร์ดเลย ก็มารอดูว่าคนสองคนที่ไม่ได้เจอกันนานมาก แล้วมาเจอกันครั้งเนี้ยจะเป็นยังไง ก็ไฟท์เลย ไฟเลยอะเราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะรันกลับมาในครั้งนี้ก็คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เตรียมพร้อมมาอย่างดี เตรียมพร้อมทั้งข้อมูลเตรียมพร้อมมาทั้ง ใช่ จิตใจ แล้วก็เตรียมพร้อมกับการรับมือกับ ใช่ คุณเรดารินคนนี้ ก็ยังไงถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเขาเตรียมพร้อมยังไง เตรียมรับมือยังไง ก็เดี๋ยวไปดูใน EP 2 ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งจะออนแอร์ทุกวันไหนคะ ทุกวันพุธเวลา 2 ทุ่มตรงนะคะ สามารถรับชมได้ทาง YouTube มีเมวายออฟฟิเชียลนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าอยากดูย้อนหลังแบบจัดเต็มนะคะ แบบเวอร์ชันอันคัดแบบดูธรรมดาแล้วไม่จุใจอ่ะอยากดูแบบอันคัดก็สามารถไปดูได้ที่ iQIYI ค่ะ และเว็บ iq.com ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ทุกวันพุธเวลา 3 ทุ่มค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วก็ขอฝากเพลง OST ของพวกเราด้วยนะคะ ใช่ ใน EP นี้เนี่ยทุกคนก็ได้ฟังกันไปแล้วแบบเต็มๆด้วยเนาะ ใช่จะมีข้างหลัง ใช่แล้วค่ะ มี2เพลง เพลงน่ารักใช่ ของเรานะคะ ชื่อเพลงว่าเพื่อเธอนะคะ ที่ร้องโดยเอย่าแล้วก็มีเพลงหนึ่งที่ชื่อว่าเริ่มต้นใหม่นะคะ ใช่ Reset ค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ สามารถไปรับฟังกันได้ทุกสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มเลยนะคะทุกคน ค่ะแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันใน Hashtag Love Beyond Dream EP 1 นะคะ โดยมีคีย์เวิร์ด LBD Episode 1 ค่ะ ใช่ค่ะ พวกเราจะคอยเข้าไปดูแล้วก็ตอบคำถามทุกคนนะคะ ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะบอกเลยว่าจุใจมากๆ EP 1 เป็นอะไรที่ลุ้น EP ใช่ หน้าลุ้นกว่าเดิมค่ะ มันจะค่อยเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ค่ะทุกคนต้องรอดู รอติดตามเลยนะคะ จะมีอะไรใหม่ๆ มาเสมอ มาเซอร์ไพรส์ทุกคนเสมอ ทุกวันพุธ ทุกวัน ทุก พุธ EP ค่ะใช่เวลา2 ทุ่มตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยนะ2 ทุ่มนะ EP 2 เจอกันวันพุธหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่มาสปอร์ตกันที่มาร่วมเล่นเทรนกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมกัน ถ้าใครชื่นชอบสามารถไปย้อนดูกันได้อีกนะคะ ใช่ วนๆๆไปได้เลย บ๊ายบาย ค่ะก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะรออ่านอยู่นะ ฝันดีนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ good night